เราได้ประกาศให้คนทั้งโลกนี่รู้ว่าลำปลายมาศรักษาตายิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในประเทศนี้ระหว่างที่เดินผมก็เดินตามให้กำลังใจนางลำมีนางลำบอกว่ามีแต่คนอิจฉาลำปลายมาศปีหน้าเขาจะต้องอิจฉาเรามากกว่านี้เพราะเราจะยิ่งใหญ่กว่านี้จะเป็นงานประจำปีของอำเภอลำปลายมาศเพื่อทำให้บ้านเมืองน่าอยู่ให้มันรู้ไปลำปลายมาศบ้านเมืองน่าอยู่